เธอจะหายโกรธงานดีเงินดีมีทั้งบ้านทั้งรถหนูสนใจไหมแม่จะขายอะไรก็ขายไปเถอะนะคะแต่ชีวิตของหนูกับน้องอ่ะหนูขอไว้ผู้หญิงอย่างคุณมันก็แค่ผู้หญิงข้างถนนใช้เรือนลากแลกกับงานและก็เงินมันก็จากตำนานนะมีชายหญิง2 คนรักกันมากๆแม่ของลูกเป็นคนของทะเลสาบแห่งนั้น